วัสดีค่ะแอนนี่นะคะวันนี้นะคะจะมาสอนทำผัดไทยนะคะทำง่ายมากเลยค่ะเป็นอาหารจานเดียวนะคะข้อที่1ก่อนอื่นเราต้องทำซอสมะขามในจีนจะเรียกว่าซวนเจียวซอสมะขามเปียกนำมะขามเปียกทั้งชิ้นแช่น้ำอุ่นประมาณ15นาทีถึง20นาทีแล้วเทลงในกระชอนเพื่อบีบน้ำออกจากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บน้ำปลามะขามที่กรองแล้วใส่ในหม้อใบเล็กต้มจนเดือด 2. จากนั้นนำส่วนผสมเส้นก๋วยเตี๋ยวที่แช่แล้วกุ้งแห้งที่แช่แล้วพักเสด็จน้ำเต้าหู้หั่นเป็นก้อนเล็กหอมเล็กซอยหัวไชโป๊สับกุ้งตัดแต่งเอาเส้นกลางออกตั้งกระทะให้ร้อนผัดกุ้งจนเป็นสีแดงจากนั้นเติมเต้าหู้หอมกุ้งแห้งตอกไข่ผัดจนสุกต่อจากนั้นเติมหัวไชโป๊และเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดจนนุ่มสุกเติมซอสปรุงรสผัดต่อเติมพริกป่นเล็กน้อยเติมถั่วงอกกุ้ยช่ายผัดจนสุกตักเสิร์ฟใส่จานค่ะเสร็จแล้วนะคะผัดไทยของเราเป็นไงคะเครื่องเต็มเลยค่ะอาหารจานนี้เครื่องเยอะมากนะคะต้องกินกับผักนะคะแล้วก็เติมเครื่องปรุงของเรานะคะก็พริกป่นเลยค่ะเติมความเผ็ดไปหน่อยเนาะเราก็เติมความมันไปหน่อยก็เป็นถั่วลิสงนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครยังไม่พอความหวานนะคะก็เติมน้ำตาลไปหน่อยละกันเสร็จแล้วผัดอาหารจานนี้ยังไงมันมีความหวานนะคะเราก็เติมความเปรี้ยวไปหน่อยโดยมะนาวของเราค่ะบีบลงไปเลยค่ะเพื่อความเฟรชชี่นะคะตัดรสหวานนะคะแล้วก็บ้านเราเมืองไทยก็อาหารจานนี้ก็ต้องกินคู่กับผักสดนะคะถึงจะเข้ากันค่ะ